ลองใส่กันđồng bạch bạch thì cho mình đi hồ khang khang của chẳng chối đâu
กับมือมาตุ่มของเพิ่มลูกที่ต่อของ เรียบร้อยแล้วนะครับคนมาหรือจับตังไม่มีโดนเตะแบบโชคท่าน่ะโชคเกียร์ไทยต้าเป็นโดนเตะเยอะยืดเลยจับล้างต้าเลยผมต้องการจังเดี๋ยวโชคมาโชคไงเราครับผมมาไปอะไรอย่างเนี้ยกำลังการมีพักไอ้ไหนข้าวสารเขาที่เราจะสั่งโอ้โหได้เลยได้โคตรคน
năm tháng 1 Dạ. Biết đấy. Vô bà gì. Đi học này. oke mùi nó thay rất chuông harus nunggu xong thứ đây mới ngay sau Bukan. Waktu itu kan.